ช่ำก๋วยจับ40 บาทส่วนนั้นห้องนะครับอากาศหนาวฝนตกลิ่นครับอยู่อุบลราชธานีครับผมอำเภอวารินครับบรรยากาศฝนตกลิ่นมื้อนี้ก็คนละเครื่องมื้อแรกมันหมานปังๆกันทุกร้านเด้อพี่น้องมากินก๋วยจับน้ำเบาเสี่ยงครับสวัสดีครับผมวันนี้ได้ก๋วยจับครับผมก๋วยจับไม่หน่อย40 บาทข้างหานเบาเสี่ยงครับผมบรรยากาศฝนตกลิ่นเรื่องแล้วให้เครื่องปรุงมาเรียบร้อยนะไอ้ซัมเมอร์แล้วให้มาเนี่ยกันกินบ่ได้แล้วเราก็พริกซัมมาแซ่บๆทุกคนก่อนมันสีแข็งก่อนสีชั้นแบบชุดชาดได้ป่ะขนาดใส่พริกซัมแม่ข่าเพิ่นแถมมาให้นะครับจับโอ้สดร้อนๆพี่น้องอย่าเผ็ดน้ำรองคอครับแซ่บตัวละหอมขึ้นไปน้ำรองคอไปน้ำใส่บักพริกหลายพอดลวงเข้มข้นดีน้ำซุปรสแซ่บ
เขาไม่หน่อยเราเห็ดหอมเผ็ดจันนะครับสั้นเผ็ดเผ็ดพี่น้องแซ่บคักพี่น้องเฮียนแตงครับผมคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับผมอิ่มเป็นทีเรียบร้อยขอบคุณทุกการที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ